นี่เธอ รู้ไหมว่าเมาส์คอมพิวเตอร์ที่เราจับลากกันอยู่ทุกวันเนี่ย วันแรกที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้ มันไม่ได้ทำจากพลาสติกนะครับ เมาส์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะ เดี๋ยวสิ ไม่ใช่พลาสติกแล้วจะเป็นอะไรอะคะ เหล็กเหรอคะ ผิดครับ มันทำจากไม้ครับคุณผู้หญิง เดี๋ยว ไม้เนี่ยนะคะ ไม้แบบต้นไม้อะนะ นี่อ่ำบั๊บเนี่ยคะ เรื่องจริง1,000,000%เลยครับก่อนที่มันจะกลายเป็นอุปกรณ์คู่ใจสตีฟ จ็อบส์หรือเกมเมอร์ทั่วโลกเนี่ย ต้นกำเนิดของมันคือกล่องไม้สนหน้าตาบ้านๆที่ดูเหมือนกล่องสบู่เลยนะ แถมกลไกข้างในก็ไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งกลมๆแบบที่เราเคยใช้ยุค 90 ด้วยนะครับ โห ฟังแล้วนึกภาพไม่ออกเลยอะค่ะว่า จากท่อนไม้มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกได้ยังไงกันนะคะ นั่นแหละครับ คือเรื่องที่เราจะมาเล่าในวันนี้ จากห้องแลบเล็กๆ ในยุค 60s ไปสู่การปฏิวัติวิธีที่มนุษย์คุยกับคอมพิวเตอร์ ยินดีต้อนรับสู่ Zero to Know ครับ โอเคค่ะ ก่อนจะไปถึงเรื่องเมาส์ไม้ เราต้องย้อนเวลากลับไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราต้องย้อนไปไกลแค่ไหนอะคะ ย้อนไปช่วงต้นทศวรรษ 1960 ครับยุคนั้นคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานนะ แต่มันคือเครื่องจักรยักษ์ขนาดเท่าห้องนอนเลย แล้วก็ที่สำคัญคือมันคุยยากมากครับ คุยยากยังไงคะ ไม่มีซีริต่อคะ โอ้โหซีริยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับตอนนั้น สมัยนั้นถ้าจะสั่งงานคอมพิวเตอร์ คุณต้องใช้บัตรเจาะรูที่เรียกว่า punch cards หรือไม่ก็พิมพ์คำสั่งยาวๆ ผ่านคีย์บอร์ดที่หน้าตาเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดเลยนะ มันไม่มีหน้าจอสวยๆ ไม่มีไอคอนให้คลิก จริงๆ แล้วมันคือยุคที่เรียกว่า batch processing คือป้อนข้อมูลเข้าไป แล้วก็นั่งรอผลลัพธ์ออกมาครับ ฟังดูน่าเบื่อมากเลยนะคะ แล้วใครกันที่เป็นคนคิดว่า เฮ้ย เราน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ พระเอกของเราชื่อดักลาส เอนเกิลบาร์ดครับ เขาเป็นนักวิจัยอยู่ที่ Stanford Research Institute หรือเรียกสั้นๆว่า SRI นะครับ ในแคลิฟอร์เนีย ชื่อคุ้นๆนะคะ แต่คนส่วนใหญ่น่าจะจำสตีฟ จ็อบส์ได้มากกว่าใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ คนมักลืมเขา แต่จริงๆ แล้วนะ ดักหรือดักลาสเนี่ยคือบิดาของทุกสิ่งเลยนะครับ วิสัยทัศน์ของเขาไม่ได้อยากแค่สร้างคอมพิวเตอร์ที่คิดเลขเร็วๆ นะ เขาอยากสร้างเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มพูนสติปัญญาของมนุษย์ หรือที่เขาเรียกว่า augmenting human intellect ครับ อ๋อ คือไม่ใช่ AI ที่ย่อมาจาก artificial intelligence ที่มาคิดแทนเรา แต่เป็น IA ที่ย่อมาจาก intelligence augmentation ที่มาช่วยให้เราเก่งขึ้นใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ ดักเขาเชื่อว่าโลกเราเนี่ยปัญหามันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์เราแก้คนเดียวไม่ไหวแล้ว เราต้องมีเครื่องมือช่วยจัดการข้อมูล แล้วก็ต้องทำงานร่วมกันได้ด้วย แต่ปัญหาคือจะทำยังไงให้คนชี้และเลือกข้อมูลบนหน้าจอได้เร็วที่สุดล่ะครับ อ๋อ อารมณ์แบบ อยากจะแก้คำผิดตรงนี้ ไม่ใช่ต้องกดปุ่มลูกศรต๊อกเลื่อนไปทีละตัวใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เลยทำให้ทีมงาน SRI ทดลองอุปกรณ์หลายอย่างมากเลย มีทั้งปากกาแสงที่เรียกว่า Light Pen จอยสติ๊กหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ใช้เข่าดันใต้โต๊ะเลยครับ ใช้เข่าเนี่ยนะคะ โอ้ยถ้าใช้จริงคงเมื่อยแย่เลย เหมือนเต้นแอโรบิกไปทำงานไปเลยอะ ใช่เลยครับ เลยทำให้สุดท้ายเขาก็สเก็ตช์ภาพไอเดียหนึ่งลงในสมุดบันทึก เป็นกล่องเล็กๆ ที่กลิ้งไปมาบนโต๊ะได้ แล้วก็นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของตำนานครับ เอาละค่ะ กลับมาที่เรื่องไม้ดีกว่า สรุปว่าดักเขาเหล่าไม้เองกับมือเลยเหรอคะ ดักเขาเป็นคนคิดคอนเซปต์ครับ แต่คนที่ลงมือสร้างฮาร์ดแวร์ตัวจริงเนี่ยคือวิศวกรเทพชื่อบิล อิงลิชหรือบิล อิงลิชครับ คนที่สำคัญมากเลยนะ ถ้าดักเป็นสถาปนิกบิลก็คือวิศวกรก่อสร้างเลยครับ แล้วทำไมคุณบิลถึงเลือกใช้ไม้ล่ะคะ ยุคนั้นพลาสติกก็มีแล้วไม่ใช่เหรอคะ เหตุผลมันเอนจิเนียร์มากๆเลยนะครับ คืออันดับแรกมันหาง่ายในห้องแลบ 2. มันขึ้นรูปง่าย และก็ 3. มันแค่ตัวต้นแบบหรือที่เรียกว่าโปรโตไทป์ครับ เขาไม่ได้กะจะทำขายทันทีหรอกนะ เขาต้องการทดสอบว่าไอเดียนี้เวิร์กไหมก่อนครับ อ๋อ คือเอาไม้สนมาตัดเจาะมันเร็วกว่าต้องไปหล่อโมพลาสติกแพงๆสินะคะ ใช่เลยครับ หน้าตามันเลยออกมาเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆ ดูหนาๆ ตันๆ จนทีมงานแซวกันว่าเหมือนกล่องสบู่หรือที่เรียกว่าโซฟบ็อกซ์เลย นึกภาพตามแล้วค่ะ แล้วข้างในล่ะคะ ฉันจำได้ว่าเมาส์รุ่นเก่าๆที่เคยใช้เนี่ย มันจะมีลูกบอลยางหนักๆอยู่ข้างใต้ที่ชอบมีฝุ่นเข้าไปติดอ่ะ อันนี้เหมือนกันไหมคะ ยังครับ อันนั้นรุ่นหลานแล้วครับ รุ่นแรก 1964 นี้ข้างในไม่มีลูกบอลครับ แต่ใช้ล้อโลหะ 2 อัน หรือที่เรียกว่า two metal wheels วางตั้งฉากกันเลย เดี๋ยวค่ะ ขอจินตนาการแป๊บนะ
ล้อ2 อันตั้งฉากกันเนี่ยนะคะ ใช่ครับ ล้ออันหนึงจะหมุนเมื่อเราขยับเมาส์แนวนอนก็คือแกน x นะครับ อีกอันจะหมุนเมื่อขยับแนวตั้ง ซึ่งก็คือแกน y ครับ ขอบล้อมันจะคมๆหน่อยเหมือนใบมีดเพื่อให้เกาะพื้นผิวได้ดีครับ แล้วก็เวลาเราลากเฉียงๆล้อทั้งสองก็จะหมุนพร้อมกัน แล้วส่งสัญญาณอิเล็กทริกไปบอกคอมพิวเตอร์ว่าพิกัดเปลี่ยนไปตรงไหนครับ โอ้อันน่าหลอกมากเลยนะคะ แล้วชื่อเมาส์นี่มาได้ไงคะ ใครเป็นคนตั้งอะ เรื่องนี้ตลกมากเลยครับ ในเอกสารสิทธิบัตรเนี่ยชื่อทางการของมันยาวเหยียดเลยนะ มันชื่อว่า XY Position Indicator for a Display System หรือแปลว่า ตัวระบุตำแหน่งแกน XY สำหรับระบบแสดงผลครับ ยาวไปค่ะ โอ้ยใครจะเดินไปร้านคอมแล้วบอกว่าขอ XY Position Indicator อันนึงค่ะ ใช่เลยครับ ทีมงานเขาก็เลยเรียกชื่อเล่นกันเอง ทีนี้พอดูเจ้ากล่องไม้นี่ดีๆนะ มันมีสายไฟโผล่ออกมาทางด้านหลัง ซึ่งหันเข้าหาตัวผู้ใช้นะ ดูไปดูมามันเหมือนหางหนูไงครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะตัวเป็นก้อนๆ แล้วมีสายห้อยออกมาเหมือนหาง เลยเรียกว่าเมาส์ ใช่เลยครับดักเองเกิลบาร์ดเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมก็จำไม่ได้ใครเรียกคนแรก แต่พอเรียกปุ๊บมันก็ติดปากปั๊บเลย แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อมันอีกเลย โชคดีนะคะที่เรียกว่าเมาส์ ลองนึกภาพถ้าวันนั้นคนเห็นสายไฟแล้วเรียกว่า snake หรืองู เราคงได้ยินคนพูดว่าช่วยขยับงูไปคลิกตรงนั้นหน่อย คงหล่อนพิลึกเลยนะ ทีนี้นะครับ จุดพีคที่สุดของเรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ 9 December 1968 ที่งานสัมมนาในซานฟรานซิสโกครับ เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นคะ ดักเองเกลบาร์ดขึ้นเวทีไปโชว์สิ่งที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย การสาธิตครั้งนั้นถูกเรียกว่า The Master of All Demos หรือแปลว่าแม่แห่งการสาธิตทั้งปวงเลยครับ คือมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ เขาโชว์เมาส์ไม้ตัวนั้นเหรอคะ ไม่ใช่แค่เมาส์นะครับ ในเวลา 90 นาที เขาโชว์ระบบที่ชื่อว่า NLS หรือ Online System ซึ่งมีทั้งการใช้เมาส์คลิกและลากสิ่งของบนจอ ระบบ Hypertext ที่คลิกปุ๊บ ลิงก์ไปหน้าอื่นปั๊บแบบเว็บไซต์สมัยนี้เลยนะ ระบบหน้าต่างหรือ Windows การพิมพ์งานแก้ไขข้อความแบบ Real Time แล้วก็ที่พีคสุดคือ Video Call หรือ Video Conferencing ครับ เดียวนะคะ ปี 1968 ยุคที่ทีวียังเป็นขาวดำส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาวิดีโอคอลกันแล้วเหรอคะ ใช่เลยครับ เขาโชว์การทำงานร่วมกันกับทีมการที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง แก้ไขเอกสารเดียวกันบนหน้าจอเดียวกัน คุณต้องเข้าใจนะครับว่า คนดูในฮอลล์ตอนนั้นช็อกตาตั้งเลย เหมือนเห็นคนวาร์ปได้ มันคือนิยายวิทยาศาสตร์ที่เป็นจริงเลยครับ ขนลุกเลยอะค่ะ คือทุกอย่างที่เราใช้ทำงานกันอยู่ตอนนี้ มันถูกโชว์ให้ดูตั้งแต่ปี 1968 แล้วเนี่ยนะคะ ถูกต้องครับ แต่น่าเศร้าที่วิสัยทัศน์ของดักมันล้ำเกินไปครับ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ตอนนั้นมันแพงมหาศาลเลย เมาส์และระบบ NLS เลยยังไม่ได้ขายให้คนทั่วไปทันทีครับ อ้าว แล้วมันมาถึงมือเราได้ไงคะ หลังจากนั้น Bill English ที่เป็นคนสร้างเมาส์นะ ย้ายไปทำงานที่ Xerox PARC แล้วก็พัฒนาเมาส์ต่อ โดยเปลี่ยนจากล้อโลหะเป็นลูกบอลยางเพื่อให้ลื่นขึ้น และต่อมา Steve Jobs แห่ง Apple ก็ได้มาเห็นเทคโนโลยีนี้ที่ Xerox แล้วปิ๊งไอเดียนำไปพัฒนาต่อจนกลายเป็นเมาส์ของเครื่อง Macintosh ที่คนทั่วโลกรู้จักกันครับ อ๋อค่ะ นี่คือที่มาของความเข้าใจผิดที่ว่า Steve Jobs เป็นคนคิดเมาส์สินะคะ ใช่เลยครับ Jobs ไม่ได้คิดค้น แต่เป็นคนทำให้มันใช้ง่าย และราคาจับต้องได้สำหรับคนทั่วไปครับ แต่เครดิตผู้ให้กำเนิดตัวจริง ต้องยกให้ Douglas Engelbart กับ Bill English กับเจ้ากล่องไม้สี่เหลี่ยมตัวนั้นเลยครับ ฟังเรื่องนี้แล้วเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ ปกติเรามองเมาส์เป็นแค่อุปกรณ์ข้างกายที่พังก็ซื้อใหม่ แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญลักษณ์ของความพยายามที่จะทำให้มนุษย์ฉลาดขึ้นเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ จากก้อนไม่สนในห้องแลบสู่เมาส์ลูกกลิ้ง เมาส์แสง หรือ Optical Mouse เมาส์เลเซอร์จนถึง Trackpad ในปัจจุบัน รูปทรงอาจจะเปลี่ยนไป แต่วัตถุประสงค์ยังเหมือนเดิมครับ คือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสมองของเรากับโลกดิจิทัล จริงด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญมันสอนให้รู้ว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกเนี่ย บางครั้งก็เริ่มต้นจากวัสดุง่ายๆ ใกล้ตัว อย่างไม้นี่แหละค่ะ ขอแค่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนก็พอ คมมากครับ ปรบมือ เห็นด้วยเลย ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ Zero to Know สนุกทุกคลิป บ๊ายบาย